말씀 시작하겠습니다. เดี๋ยวเราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะแล้วก็จะมาฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하시고 우리 인간을 만드신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 우리를 예수님께서 십자가에서 우리를 구원하시고 천국 소망을 허락해 주신 은혜에 감사를 드립니다. เราขอบคุณในพระคุณของพระเยซูที่พระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อช่วยเราให้รอดจากความบาปและเรามีความหวังในสวรรค์นิรันดร์ 하나님 말씀을 계속 배우는 가운데 예수님을 아는 지식이 충만해지기를 원합니다. ในระหว่างที่เราเรียนพระวจนะกันอยู่นี้เราประสงค์ที่อยากจะมีความรู้ให้มากที่สุด 하나님을 점점 알아가고 예수 그리스도를 점점 닮아가기를 원합니다. เราอยากที่จะรู้จักพระเจ้าให้มากยิ่งขึ้นและเราอยากจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ให้มากยิ่งขึ้น 증거되는 말씀이 우리 마음에 새겨지고 삶의 변화까지 일어날 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงงานผ่านทางจิตใจของเราให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราด้วยเถิด 피산들록 전도 집회를 앞두고 함께 마음을 모으고자 합니다. และในวันที่จะถึงนี้จะมีการจัดสัมมนาที่จังหวัดพิษณุโลกขอให้เรารวมใจกันเป็นหนึ่งได้ด้วยเถิด 하나님의 말씀과 교제를 더욱 가까이 함으로 전도할 수 있는 힘을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้เราอยู่ใกล้ติดสนิทกับพระวจนะของพระองค์และได้มาสามัคคีทำร่วมกันให้มีแรงที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ออกไปได้ด้วยเถิด 이 시간 하나님의 말씀이 더욱 집중할 수 있도록 우리 형제 자매님들 마음을 붙잡아 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยจดจ่อให้ทำให้จิตใจของพี่น้องของเราจดจ่ออยู่ในพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 시작하는 말씀 창세기 1장 26절 말씀입니다. ก็พระวจนะเริ่มต้นของเราในวันนี้นะคะก็คือในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่26ค่ะ 창세기 1장 26절 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 그로 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 기는 모든 것을 다스리게 하자 하시고 แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด 네, 우리가 저번 시간에 하나님께서 우주와 지구를 만드신 창조주임을 배웠습니다. ก็ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลและโลกกันไปแล้วค่ะ 그리고 하나님은 살아있는 모든 생물들을 종류대로 만드셨습니다. และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะพระเจ้าเนี่ยเป็นพระองค์ที่เป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตามแต่ละชนิดของมันค่ะ 자, 종류대로라는 말씀은 바로 하나님이 정해진 법칙에 따라서 번식할 수 있는 능력을 주셨다는 뜻입니다. คำว่าตามชนิดในที่นี้นะคะมีความหมายว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเป็นชนิดเดียวกันได้เท่านั้นค่ะ 네, 모든 생물은 자기를 닮은 종을 낳을 수가 있습니다. คือสัตว์เหล่านั้นนะคะจะออกลูกออกมาเป็นเหมือนกับตัวเองค่ะ 네, 사람은 자신을 닮은 자식을 낳고 원숭이도 자신을 닮은 자식을 낳습니다. มนุษย์เราเองนะคะก็คลอดลูกที่มีลักษณะคล้ายเราออกมาลิงก็เช่นเดียวกันค่ะก็ออกลูกเป็นลิงที่มีลักษณะคล้ายกับแม่มันเหมือนกันค่ะ 어떤 동물도 다른 종류의 동물로 변화될 수는 없습니다. และไม่มีสัตว์ตัวใดนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสัตว์ชนิดอื่นได้ค่ะ 네, 원숭이가 사람이 될 수 있습니까? ทุกคนคิดว่าลิงสามารถเป็นมนุษย์ได้ไหมคะ 마이다이. ไม่ได้ค่ะ 개구리가 고양이가 될 수 있을까요? แล้วกบสามารถกลายร่างเป็นแมวได้ไหมคะ 예, 하나님은 종류대로 만드셨는데 이 법칙은 창조 시부터 오늘까지
동일합니다. และกฎนี้นะคะมีผลมาตั้งแต่เริ่มสร้างนะคะและก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ 그러면 하나님이 만드신 창조물 중에 가장 훌륭한 창조물이 무엇일까요? แล้วถ้าอย่างนั้นในบรรดาสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างมาทั้งหมดอะค่ะสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มีค่าและสมบูรณ์แบบมากที่สุดคะ 단연코 사람입니다. แน่นอนว่านั่นคือมนุษย์ค่ะ 이 말씀을 보십시오. ดูที่พระวจนะนะคะ 자, 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고라고 했습니다. ตรงนี้นะคะมีบอกไว้ว่า แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเรา 자, 사람을 만들어서 그 사람이 바다의 고기도 공중의 새도 모든 동식물을 다스리라고 했습니다. คือพระเจ้านะคะตรัสไว้ว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาและก็ให้มนุษย์นะคะเป็นผู้ที่ปกครองสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในน้ำหรือว่าฝูงสัตว์ที่อยู่บนฟ้าต่างๆนะคะ 예, 여기 우리가 누굴까요? และคำว่าเราตรงนี้คือใครคะ 우리의 형상, 우리의 모양. 예, 여기서 우리는 바로 성부, 성자, 성령, 하나님을 말합니다. ตรงนี้นะคะตามฉายาของเราตามอย่างของเรา เราในที่นี้หมายถึงพระเจ้าค่ะ 하나님의 모양대로 사람을 만들었습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามพระฉายาของพระองค์เองค่ะ 자, 여기 창세기 1장 27절 말씀에도 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하셨다라고 했습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่27มีบันทึกไว้ว่า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 자, 여기 이 말씀에 사람을 어떤 모양대로 누구의 모양대로 만들었다고 되어 있죠? ทุกคนคะในพระวจนะตรงนี้บอกไว้ว่ามนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของใครนะคะ 예, 하나님의 형상, 하나님의 모양대로 우리 사람을 만들었습니다. ตามพระฉายาของพระเจ้าค่ะนั่นก็คือมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้านั่นเองค่ะ 자, 창세기 2장 7절 말씀 다 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อที่7พร้อมกันค่ะ พระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคีจากพื้นดิน ระบายลมปานเข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ 자, 우리가 배운 것처럼 하나님이 만드신 첫 번째 사람은 바로 아담입니다. ก็อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะว่ามนุษย์คนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมานั่นก็คืออาดัมค่ะ 자, 그 아담을 무엇으로 하나님이 만들었을까요? แล้วอาดัมเนี่ยถูกพระเจ้าสร้างจากอะไรคะ 예, 종류가 두 가지가 나옵니다. มี2อย่างปรากฏออกมาค่ะ 자, 여기 흙이 나오고 영혼이 나옵니다. ตรงนี้นะคะมีคำว่าผงคีจากพื้นดินและก็คำว่าลมปานค่ะ 예, 인류의 첫사람 아담이 무엇으로 만들어졌는지 아는 것은 매우 중요합니다. คือการที่เราจะรู้ว่ามนุษย์คนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนะคะถูกสร้างขึ้นมาด้วยอะไรนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่ต้องรู้มากๆค่ะ 하나님은 아담을 몸을 흙으로 만들었고 그 몸 속에 생기, 영혼을 집어넣어 주셨습니다. ก็คือพระเจ้านะคะได้ทรงสร้างอาดัมขึ้นมาด้วยร่างกายนะคะที่ทำมาจากดินและระบายลมปานเข้าทางจมูกของเขานั่นก็คือวิญญาณค่ะ 아, 사람은 몸과 영혼으로 구성되어 있구나. ก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อร่างกายของมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยดินและก็จิตวิญญาณค่ะ 자, 그림을 보세요. ดูที่รูปภาพนะคะ 하나님이 흙으로 사람을 만들었습니다. พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยผงคีจากพื้นดินค่ะ 그리고 사람이 살아 움직이려면 생기, 영혼을 그 속에 집어넣어 주셨습니다. และเพื่อที่จะให้มนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดินนี้นะคะ มีชีวิตอยู่ได้ก็ระบายลมปานหรือว่าจิตวิญญาณเข้าไปทางจมูกของเขาค่ะ 그래서 사람들은 만물의 영장, 사람을 만물의 영장, 영적인 존재라고 말합니다. ดังนั้นนะคะมนุษย์จึงถูกสร้างขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณค่ะ 자,
여기 내 속에는 하나님의 형상을 닮은 바로 영혼이 들어있다는 것이 아주 중요합니다. ตรงนี้นะคะสิ่งที่สำคัญคือในตัวฉันมีจิตวิญญาณที่คล้ายกับพระเจ้าอยู่นั่นคือข้างในของเรามีจิตวิญญาณอยู่ค่ะ 자, 여기 아이가 흙으로 멋진 흙그릇을 만들었습니다. ตรงนี้นะคะมีเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะก็ได้เอาดินมาปั้นเป็นถ้วยดินน่ารักค่ะ 예. 자, 이 기술자 할아버지는 흙으로 멋진 도자기를 만들었습니다. ส่วนช่างคนนี้นะคะช่างฝีมือคนนี้ก็ได้ปั้นดินขึ้นมาเป็นถ้วยลายคามค่ะ 예, 누구냐에 따라서 만든 능력이 다르죠? ทุกคนคะคือผลงานนะคะหรือว่าความสามารถมันจะแตกต่างไปจากคนที่นำมาทำค่ะ 예. 자, 여기 과학자들은 흙으로 전자 반도체를 만듭니다. ก็ตรงนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ได้นำดินเนี่ยมาทำเป็นชิปค่ะ 그러나 하나님은 흙으로 무엇을 만들었다고요? แต่ว่าบอกไว้ว่าพระเจ้าทำอะไรขึ้นมาจากดินนะคะ 예, 사람의 몸을 만드셨습니다. สร้างร่างกายของมนุษย์ขึ้นมาจากดินค่ะ 네. 자, 여기 인체의 구성 성분을 보면 인체를 구성하는 광물질을 분석해 보니까 흙과 같은 물질이라는 사실이 18세기에 밝혀졌습니다. ตรงนี้นะคะส่วนประกอบของร่างกายในมนุษย์เนี่ยผลจากการวิเคราะห์แร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบในร่างกายของมนุษย์ พบว่ามีองค์ประกอบเดียวกันที่คล้ายกับดินค่ะ 성경의 내용과 똑같죠? เป็นเนื้อหาเดียวกับที่ปรากฏในพระคัมภีร์เลยใช่ไหมคะ 하나님이 사람을 흙으로 만들었다고 했는데 과학자들이 사람의 몸을 분석해 보니까 흙이랑 똑같다는 겁니다. คือพระเจ้านะคะได้ตรัสไว้แล้วในพระคัมภีร์ว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดิน และหลังจากนั้นนะคะมนุษย์เราที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ไปค้นพบว่าส่วนประกอบแร่ธาตุในร่างกายของเราก็มีคล้ายกับดินเหมือนกันค่ะ 자, 그래서 데살로니가전서 5장 23절 말씀에도 평강의 하나님이 친히 너희로 온전히 거룩하게 하시고 또 너희 온 영과 혼과 몸이 있다라고 말씀하셨습니다. ดังนั้นนะคะในพระธรรม1ไทเอสโลนิกานะคะบทที่5ข้อที่23มีบันทึกไว้ว่าขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจดและทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา 네. 자, 영과 혼 합쳐서 영혼이라고 우리는 부릅니다. คือคำว่าจิตใจและวิญญาณนะคะรวมกันก็เป็นคำว่าจิตวิญญาณที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ 자, 히브리서 4장 12절 말씀에도 여기 빨간색 글자에 보시면 혼과 영과 및 관절과 골수 바로 몸이 나오죠. ก็คืออย่างในพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อที่12ถ้าดูในตัวหนังสือสีแดงนะคะมีบันทึกไว้ว่าแทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณทั้งข้อกระดูกและไข่ในกระดูก 예. 사람은 자기 속에 영혼이 있다는 것을 반드시 알아야 됩니다. คือมนุษย์เรานะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ว่าภายในตัวของเราเองเนี่ยมีจิตวิญญาณค่ะ 하나님이 주신 영혼이 있다는 것을 모르니까 많은 사람들이 우상 숭배를 하고 자기 마음대로 살아가는 거예요. เพราะว่ามนุษย์หลายคนนะคะไม่รู้ว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีจิตวิญญาณที่พระเจ้าทรงประทานให้ จึงใช้ชีวิตโดยการที่ไปเคารพรูปเคารพต่างๆเคารพสิ่งที่ไม่สามารถที่จะให้พรเราได้ค่ะ 자, 여기 사람의 눈에 보이는 육, 몸이 있고 보이지 않는 영혼이 있습니다. ตรงนี้นะคะคือร่างกายของมนุษย์เรามีสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และมีสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็มีค่ะ 우리의 몸은 식욕, 물질욕, 성욕 같은 기본적인 욕구가 있습니다. ร่างกายของเรานะคะก็มีความต้องการด้านร่างกายค่ะอย่างเช่น ความต้องการการกินการหิว ความต้องการการมีทรัพย์สินหรือว่าความต้องการทางเพศค่ะ 그리고 혼은 바로 지식, 감정, 의지라는 욕구가 있습니다. และจิตใจของเราก็เช่นกันค่ะจิตใจของเราก็มีความต้องการที่อยากจะมีความรู้มีอารมณ์มีความตั้งใจมีความไตร่ตรองค่ะ 그리고 영, 가장 중요한 이 영의 욕구는 종교심이 있고 양심이 있습니다. และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะนั่นก็คือวิญญาณค่ะและความต้องการของวิญญาณนะคะก็คือต้องการที่จะแสวงหาพระเจ้ามีจิตศาสนาค่ะ
욥기 4장 19절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมโยบบทที่ 4 ข้อที่ 19 พร้อมกันค่ะ ผู้อาศัยในเรือนดินจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ผู้ที่รากฐานของเขาอยู่ในผงคีดิน ผู้ถูกขยี้อย่างแมลงเม่า 자, 여기 사람을 흙집에 산다라고 표현했습니다. ตรงนี้นะคะมีคำว่าผู้อาศัยในเรือนดินค่ะ 예, 여러분의 몸이 바로 흙집이잖아요. ร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนเรือนดินค่ะ 자, 여기 집이 있고 집 안에 사는 사람이 있습니다. ก็คือตรงนี้มีบ้านแล้วก็มีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านค่ะ 예, 여기 흙집이 있고 흙집 안에 사는 바로 영혼이 있습니다. เรือนดินนะคะก็หมายถึงร่างกายของเราในตอนนี้และจิตวิญญาณนะคะขออภัยค่ะคนที่อาศัยอยู่ในเรือนดินนั้นก็คือหมายถึงจิตวิญญาณค่ะ 자, 시편 146편 4절에도 그 호흡이 끊어지면 죽으면 흙으로 돌아가서 당일에 그 도모가 소멸하리로다라고 말씀하셨습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรมสดุดีบทที่ 146 ข้อที่ 4 นะคะมีบันทึกไว้ว่าเมื่อลมหายใจของเขาพรากไปหรือว่าเมื่อตายไปแล้วค่ะเขาก็กลับเป็นดินในวันเดียวกันนั้นความคิดของเขาก็สูญสิ้นไป 예, 그래서 우리의 몸은 흙이라는 것이 성경에 계속 반복되고 있죠. ดังนั้นนะคะในพระคัมภีร์ก็ได้ย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นดินค่ะ 자, 여기 신토부리라는 한자가 있습니다. ตรงนี้นะคะเป็นตัวหนังสือที่เป็นภาษาตัวจีนค่ะตัวเกาหลีค่ะขออภัยค่ะ 자, 여기 몸은 흙으로 되어 있다. บอกไว้ว่าร่างกายเนี่ยเป็นดินค่ะ 예, 몸은 둘이 아니라 바로 흙으로 되어 있다는 뜻입니다. บอกไว้ว่าร่างกายนะคะเป็นดินค่ะ 그래서 사람이 흙을 밟고 살면 건강이 좋아지잖아요. 흙을 밟고 살면 건강해지잖아요. เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าถ้าเราไปเหมือนทำสปาด้วยดินใช่ไหมคะสุขภาพก็จะดีค่ะ 자, 하나님은 사람의 몸을 만드셨기 때문에 어떻게 사람을 만들었는지 욥기 성경에 자세히 기록해 두셨습니다. คือเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะก็มีบันทึกไว้ในโยบอย่างละเอียดว่าพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาอย่างไรค่ะ 예, 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันนะคะพระองค์ทรงเทข้าพระองค์ออกอย่างน้ำนมและทำข้าพระองค์ให้แข็งเหมือนเนยแข็งมิใช่หรือพระองค์ทรงห่มข้าพระองค์ด้วยหนังและเนื้อทรงสารข้าพระองค์ด้วยกระดูกและเส้นเอ็นพระองค์ประทานชีวิตและความรักมั่นคงแก่ข้าพระองค์และทรงเฝ้าระวังชีวิตข้าพระองค์ไว้ 자, 욥기서는 3,500년 전 말씀입니다. คือพระธรรมโยบนะคะถูกบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อ 3,500 ปีที่แล้วค่ะ 자, 엄마 뱃속에서 하나님이 사람을 어떻게 만드는지가 나와 있습니다. คือมีบันทึกเกี่ยวกับเนื้อหาที่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาได้ยังไงในครรภ์ของมารดาค่ะในครรภ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง 자, 여기 첫 번째 말씀처럼 적과 같이 쏟아졌다. 바로 아버지의 정자가 어머니의 뱃속에 들어갑니다. คืออย่างที่พระวจนะบอกเมื่อสักครู่นะคะที่บอกว่าพระองค์ทรงเทออกอย่างน้ำนมนั่นก็หมายถึงว่าเราที่เป็นอสุจิสเปิร์มนะคะวิ่งเข้าไปในมดลูกของแม่ของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เป็นแม่เรา 그리고 엉긴 젖처럼 엉기게 하신다라는 말씀처럼 정자 한 마리와 바로 난자가 수정을 합니다. คือและพระวจนะที่บอกนะคะว่าทำให้แข็งเหมือนเนยแข็งนะคะในตอนนี้ก็หมายถึงอสุจิเนี่ยได้เข้าไปผสมพันธุ์กับไข่นะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นตัวอ่อนค่ะ 자, 가죽과 살로 내게 입히신다는 말씀처럼 먼저 하나님은 뼈부터 만드는 것이 아니라 살부터 뱃속에서 만듭니다. คือและพระวจนะที่บอกว่าพระองค์ทรงห่มข้าพระองค์ด้วยหนังและเนื้อนะคะในที่นี้พระเจ้านะคะไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยกระดูกก่อนนะคะแต่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาด้วยเนื้อและหนังก่อนค่ะ 예. 자, 그리고 임신한 지 6주가 되면 이렇게 손 모양이 나타나죠. คือและผ่านไป6 สัปดาห์นะคะก็จะมีมือนะคะปรากฏออกมาค่ะ 자,
그 다음에 하나님 말씀에 뼈와 힘줄로 나를 뭉치신다고 했는데 실제로 뼈가 나중에 만들어집니다. คือและก็ที่บอกว่าทรงสารข้าพระองค์ด้วยกระดูกและเส้นเอ็นนะคะก็คือจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดกระดูกขึ้นมาค่ะ 자, 시편 139편 13절 말씀 주께서 내 장부를 지으시며 나의 모태에서 나를 조직하셨나이다. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 13 นะคะ เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในคันมารดา 예, 하나님이 어머니 뱃속에서부터 우리를 만드셨다고 되어 있잖아요. คือมีบันทึกไว้ค่ะว่าพระองค์เนี่ยทรงสร้างเราขึ้นมาในคันมารดาค่ะ 자, 그러면 이 말씀을 배운 사람은 이런 대답을 할 수 있습니다. ดังนั้นนะคะคนที่ได้เรียนรู้พระวจนะนี้สามารถตอบไปได้แบบนี้ค่ะว่า 여러분은 어디서부터 왔습니까? คำถามนะคะทุกท่านมาจากที่ไหน 하나님으로부터 왔습니다. มาจากพระเจ้าค่ะ 누구를 통해서요? 부모님을 통해서 우리가 태어났습니다. และถามว่าผ่านใครนั่นก็คือผ่านพ่อแม่ค่ะ 예, 하나님이 나를 만들어 주셨고 부모님은 우리를 낳아 주셨습니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาและผู้ที่คลอดเราออกมาก็คือพ่อแม่ค่ะ 예. 자, 그래서 여기 나는 부모님을 닮았어요. ดังนั้นนะคะเราเนี่ยก็เลยมีลักษณะที่เหมือนกับพ่อแม่ของเราค่ะ 닮았어요? เหมือนไหมคะ 자식은 부모님을 닮았죠. ก็ลูกก็จะมีลักษณะคล้ายพ่อแม่ค่ะ 자, 서로 닮았습니다. ทั้งคู่นะคะเหมือนกันทั้งสองคนเหมือนกันค่ะ 자, 아들과 아버지가 닮았잖아요. พ่อกับลูกชายก็เหมือนกันค่ะ หน้าตาเหมือนกัน 자, 아들과 아버지는 생김새가 닮았지만 하나님과 우리는 바로 영혼이 닮았습니다. ค่ะถึงแม้ว่าคุณพ่อกับลูกชายนะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ว่ามนุษย์เรากับพระเจ้านะคะมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือวิญญาณค่ะ 예. 여러분은 누구를 닮았다고요? บอกไว้ว่าทุกคนเหมือนใครนะคะ 파자. พระเจ้าค่ะ 여러분 영혼이 하나님을 닮았기 때문에 너무 소중한 존재인 거예요. เพราะว่าเราทุกคนนะคะมีจิตวิญญาณที่คล้ายกับพระเจ้า เราจึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดที่ล้ำค่ามากที่สุดค่ะ 여러분 눈을 보세요. ทุกคนลองดูที่ตานะคะ 자, 하나님 만드신 눈 너무 신기하지 않나요? ทุกคนไม่รู้สึกทึ่งหรอคะกับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมา กับตานี้ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา 카메라는 멀리 있고 가까이 있을 때 우리가 조절을 해야 되지만 사람 눈은 자동적으로 조절이 됩니다. ทุกคนคะอย่างเช่นกล้องนะคะ เวลาเราอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องปรับจูนมันใช่ไหมคะ แต่ว่าตาของมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องปรับจูนเหมือนกล้องค่ะ 하나님이 적당하게 눈을 만드셨어요. เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างตาของเราออกมาให้เป็นอย่างเหมาะสมค่ะ 그리고 너무 큰 거는 안 보이게 만드셨고요. 너무 작은 것도 안 보이게 만드셨어요. พระเจ้านะคะทรงสร้างให้ตาของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่ใหญ่มากเกินไป หรือว่าสิ่งที่เล็กมากจนเกินไปค่ะ 자, 여러분 손 한번 보세요. ทุกคนลองดูที่มือของตัวเองค่ะ 세균 보이세요? ทุกคนมองเห็นเชื้อโรคที่อยู่บนนี้ไหมคะ 근데 실제로 세균 있어요, 없어요? แต่ว่าจริงๆแล้วมีหรือไม่มีคะ 엄청 많아요. มีค่ะ แล้วก็มีเยอะมากด้วยค่ะ 근데 우리 눈에 안 보입니다. แต่ว่าตาของเรามองไม่เห็นค่ะ 예. 하나님이 안 보이게 만들어 우리 눈을 만드신 거예요. พระเจ้านะคะทรงสร้างตาของเราขึ้นมาเพื่อให้ไม่มองไม่เห็นสิ่งเล็กๆเหล่านี้ค่ะ 만약 우리 눈이요 세균을 볼 수 있는 아주 좋은 눈이라면 어떻게 살 수 있겠어요? 살 수가 없습니다. แล้วทุกคนคิดว่าถ้าเกิดว่าตาของเราเนี่ยค่ะสามารถมองเห็นเชื้อโรคเล็กๆเหล่านี้ได้ ทุกคนคิดว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหมคะ 예. 그리고 하나님은 우리의 귀를 만드셨습니다. และพระเจ้านะคะก็ทรงสร้างหูของเราขึ้นมาค่ะ 너무 큰 소리도 못 듣게 하셨어요. พระองค์ทรงสร้างให้เราเนี่ยมีหูที่ไม่ต้องฟังเสียงที่ดังมากจนเกินไปค่ะ 예. 하늘에 큰 소리, 별이 움직이는 소리는 안 들립니다. อย่างเสียงดวงดาวที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่สามารถได้ยินเสียงนั้นได้ 그리고 벌레가 기어가는 소리, 바람에 꽃이 흔들리는 소리, 이런 작은 소리도 못 듣게 하셨어요.
หรือว่าอย่างเสียงเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเสียงฝีเท้าของสัตว์ตัวเล็กๆเสียงมดหรือว่าเสียงลมที่พัดดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ยินค่ะเป็นเสียงเล็กๆแบบนั้นก็ไม่ได้ยินค่ะ 자, 시편 94편 9절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 94 ข้อที่ 9 พร้อมกันค่ะ พระองค์ผู้ทรงปลูกหู พระองค์จะไม่ทรงได้ยินหรือ พระองค์ผู้ทรงปั้นตา พระองค์จะไม่ทรงเห็นหรือ 예, 우리의 귀를 만드신 하나님은 모든 걸 다 듣고 계십니다. พระเจ้านะคะผู้ที่ทรงสร้างหูของเราขึ้นมานะคะพระเจ้าทรงฟังอยู่ทุกอย่างค่ะ 우리의 눈을 만드신 하나님은 우리의 모든 것을 다 보고 계십니다. และพระเจ้าผู้ที่ทรงสร้างตาของเราขึ้นมานะคะพระองค์ก็ทรงดูเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ 예. 자, 하나님이 우리를 만드신 것이 확실합니다. คือพระเจ้านะคะสร้างเราขึ้นมานี่เป็นสิ่งที่แน่นอนมากที่สุดค่ะ 자, 시편 139편 14절 말씀에 내가 주께 감사하옴은 나를 지으심이 신묘막측하심이라 주의 행사가 기이함을 내 영혼이 잘 아나이다. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 14 นะคะมีบันทึกไว้ว่าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าขั้นคร้ามบรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดี 자, 나를 만드신 하나님을 우리는 높여야겠죠? คือเราที่ถูกพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาเราก็สูงส่งใช่ไหมคะ 자, 그리고 사람은 혼이 있습니다. และมนุษย์เรานะคะมีจิตใจค่ะ 자, 이 생기를 하나님이 아담에게 집어넣으셨는데 그 혼은 바로 지식, 생각하고 감정을 느끼고 선택할 수 있는 의지가 있습니다. คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานใส่เข้าไปให้อาดัมนั่นก็คือลมปราณใช่ไหมคะแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยมีความต้องการอยากที่จะรู้มีอารมณ์และมีเสรีภาพในการที่เราจะเลือกค่ะ 사람들이 우리의 조상 아담을 멍청한 동물처럼 생각합니다. คือเรานะคะคิดว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานค่ะ 아닙니다. 하나님은 똑똑한 지식이 있는 아담으로 만들었습니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะไม่ใช่แบบนั้นค่ะพระเจ้าทรงสร้างอาดัมผู้ที่มีปัญญาขึ้นมาค่ะ 자, 창세기 2장 19절 말씀에 보면 자, 아담이 각 생물에 일컫는 바가 곧 그 이름이다라고 했습니다. ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 19 นะคะมีบันทึกไว้ว่าชายนั้นตั้งชื่อสัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิตว่าอย่างไร สัตว์นั้นก็มีชีวิตอย่างนั้น 아담이요 하늘의 새의 이름도 짓고 들짐승의 이름도 짓고 벌레의 이름도 아담이 지었습니다. อาดัมนะคะเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้กับนกที่บินอยู่บนท้องฟ้า สัตว์ที่อยู่บนพื้นดิน หรือว่าแม้กระทั่งแมลงที่ชายดินอยู่ค่ะ 하나님의 형상대로 창조되었던 아담이기 때문에 능력이 있는 거예요. เพราะว่าในปฐมกาลนะคะมีอาดัมผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้าเป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพค่ะ 그리고 아담은 감정이 있었죠. และอาดัมก็มีความรู้สึกด้วยใช่ไหมคะ 하나님을 사랑하고 하와를 사랑했습니다. รักพระเจ้าและก็รักภรรยาที่ชื่อเอวาค่ะ 그리고 죄를 지었을 때 두려워하는 마음도 생겼고 무서워하는 감정도 있었습니다. และตอนที่ทำบาปนะคะก็มีความรู้สึกกลัวขึ้นมามีความรู้สึกผิดขึ้นมาค่ะ 그리고 스스로 선택할 수 있는 자유 의지를 가지고 있었습니다. และก็มีสิทธิเสรีภาพในการเลือกของตัวเองค่ะ 자유 의지는 자기가 하고 싶은 일을 선택할 수 있는 힘을 말합니다. คำว่าสิทธิเสรีภาพในการเลือกในที่นี้นะคะมีความหมายว่าสามารถเลือกในสิ่งที่เราต้องการได้ค่ะ 그래서 아담은 하나님 말씀을 순종할 수도 있고 불순종할 수도 있었습니다. ดังนั้นนะคะอาดัมจึงสามารถที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าก็ได้ หรือจะไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าก็ได้ค่ะ 자, 아담은 무엇을 선택했죠? แล้วอาดัมเลือกอะไรคะ 불순종을 선택했잖아요. เลือกที่จะไม่เชื่อฟังค่ะ 자, 자유롭게 여러분이 의지를 가지고 선택할 수 있지만 그 선택에 따른 결과는 여러분 스스로 책임을 져야 됩니다. ทุกคนคะเรามีสิทธิเสรีภาพในการเลือกก็จริง แต่ว่าผลของการเลือกนั้นเราต้องรับมันให้ได้ค่ะ 자, 그리고 가장 중요한
우리 속에 영이 있습니다. และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือในร่างกายของเรามีวิญญาณค่ะ 예. 여러분, 우리 집 강아지도 육이 있고 혼이 있습니다. ทุกคนคะหมาที่บ้านของเรานะคะ ก็มีทั้งร่างกายและมีจิตใจค่ะ 그러나 영은 없습니다. แต่ไม่มีวิญญาณค่ะ 예. 오직 사람에게만 이 영이 존재합니다. มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิญญาณ 자, 요한복음 4장 24절에 하나님은 영이시니 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할지니라라고 했습니다. ในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 24 นะคะ มีบันทึกไว้ว่า พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ 예, 영이신 하나님이 그 영을 아담의 속에 그리고 우리 속에 집어넣어 주신 겁니다. พระเจ้าที่เป็นผู้ขออภัยค่ะ พระเจ้าผู้ที่เป็นพระวิญญาณนั้นนะคะ พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา และพระองค์ก็ประทานวิญญาณนั้นกับให้มนุษย์ก็คืออาดัมค่ะ 예, 그래서 사람은 하나님의 영이 사람의 속에 들어와야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะในร่างกายของมนุษย์เราจึงมีจิตวิญญาณที่คล้ายกับพระเจ้าค่ะ 하나님은 하나님 자신의 영광을 위해서 우리 사람을 만들었습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อพระสิริของพระองค์เองค่ะ 그래서 우리가요 하나님께 어떻게 영광을 돌릴까요? แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงถึงจะสนองพระสิริของพระเจ้าได้คะถวายเกียรติแด่พระสิริของพระเจ้าได้คะ 착하게 사는 거요? ต้องใช้ชีวิตด้วยการทำดีหรือเปล่าคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 덕을 쌓는 거요? หรือว่าต้องทำบุญเยอะๆไหมคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 바로 구원을 받아서 하나님의 영이 우리 속에 들어와야지만 하나님이 영광을 받는 거예요. นั่นก็คือเรานะคะจะต้องได้รับความรอดพระสิริของพระเจ้าถึงจะเป็นของเราค่ะ 이것이 하나님이 아담에게 영혼을 집어넣어 주신 이유입니다. คือมีเหตุผลอยู่นะคะว่าทำไมพระเจ้าถึงทรงประทานจิตวิญญาณเนี่ยให้กับอาดัมค่ะ 예. 자, 사람은 하나님의 영으로 이끌려 살아가야 되는데 사실은 자꾸 죄를 짓고 사탄 마귀에 이끌려서 살아가고 있잖아요. คือมนุษย์นะคะมนุษย์เราเนี่ยควรจะใช้ชีวิตโดยการได้รับการนำจากวิญญาณของพระเจ้านะคะ แต่บางครั้งมนุษย์เราก็ถูกครอบงำหรือว่าทำตามมารซาตานนะคะทำให้เราใช้ชีวิตด้วยการทำบาปค่ะ 예. 자, 마가복음 10장 6절 말씀 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อที่ 6 พร้อมกันค่ะ แต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง 자, 하나님이 사람을 만드셨다는 것을 지금 예수님께서도 직접 언급하셨습니다. คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะ พระเยซูเองก็ตัดออกมาค่ะ 예, 남자와 여자, 아담과 하와 첫 번째 부부입니다. คือตอนแรกนะคะสร้างขึ้นมาเป็นอาดัมและเอวาค่ะ เป็นสามีภรรยากันค่ะ 예. 자, 나는 나를 만드신 분이 하나님이시라는 것을 나의 시작을 말하고 있잖아요. คือกำลังบอกว่าใครคือเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาและสร้างเรามาอย่างไรค่ะ 자, 시편 49편 20절 말씀에 존귀에 처하나 깨닫지 못하는 사람은 멸망하는 짐승 같도다. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 49 ข้อที่ 20 นะคะ มีบันทึกไว้ว่า มนุษย์แม้มั่งคั่งแต่หากปราศจากความเข้าใจเขาก็พินาศเหมือนสัตว์เดรัจฉานค่ะ 여러분은 여러분 속에 하나님을 닮은 영이 들어있기 때문에 너무나 존귀합니다. เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะมีจิตวิญญาณที่เหมือนกับพระเจ้าดังนั้นเราจึงเป็นสิ่งที่มีค่าและล้ำค่ามากที่สุดค่ะ 그런데 하나님을 모르기 때문에 자기가 존귀하다는 사실을 몰라요. แต่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักพระเจ้านะคะทำให้เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากขนาดไหนค่ะ 그래서 어떻게 살아갑니까? แล้วก็เลยใช้ชีวิตแบบไหนคะ 이 말씀처럼 짐승처럼 살아가는 거예요. ก็คือใช้ชีวิตอย่างที่พระวจนะตรงนี้บอกนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนสัตว์เดรัจฉานค่ะ 내 속에 하나님을 닮은 영혼이 있다는 것을 모르는 사람은 죄를 짓고 마음대로 살아가는 겁니다. คนที่ไม่รู้ว่าในร่างกายของตัวเองมีจิตวิญญาณที่คล้ายกับพระเจ้าอยู่นะคะ ก็จะใช้ชีวิตด้วยการทำบาปแล้วก็ทำตามใจของตัวเองค่ะ 그리고 눈에 보이는 것이 전부인 것처럼
삶의 목적도 모른 채 마음대로 살아가는 겁니다. และโดยเชื่อว่าสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั้นเป็นทั้งหมดและใช้ชีวิตโดยไม่มีจุดมุ่งหมายค่ะร่ำรวยจากบาปและใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเองค่ะ 자, 여기 보세요. ดูตรงนี้นะคะ 뭔가 바뀐 거 아니에요? อันนี้ 바뀌어야 되는 거 아니에요? ไม่แปลกเหรอคะไม่ต้องเปลี่ยนเหรอคะ 소가 사람한테 절해야 돼요? 사람이 소한테 절해야 돼요? ทุกคนคิดว่าใครจะต้องไหว้ใครคะระหว่างคนไหว้วัวหรือวัวต้องไหว้คนคะ 지금 사람이 소한테 절하고 있잖아요. เพราะว่าตอนนี้คนกำลังไหว้วัวอยู่ค่ะ 하나님을 모르기 때문에 เพราะว่าคนคนนี้ไม่รู้จักพระเจ้าค่ะ 하나님을 섬겨야 될 사람이 지금 소에게 기도하고 있잖아요. จริงๆมนุษย์เรานะคะต้องนมัสการพระเจ้าแต่ตอนนี้กำลังไหว้วัวอยู่ค่ะ 예, 우리가 지금까지 잘못 배워서 이렇게 살았어요. คือเรานะคะมาจนถึงตอนนี้เราเรียนกันมาแบบผิดๆนะคะเราจึงใช้ชีวิตมาด้วยวิถีทางที่ผิดค่ะ 그리고 그러나 성경을 배워서 하나님을 알았으면 이 모든 것들을 다 버려야 됩니다. แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าแล้วเรารู้จักพระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ เราต้องทิ้งไปให้หมดค่ะ 자, 다시 보세요. ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ 예, 사람이 하나님을 닮아서 너무 존귀한데 그걸 모르니까 짐승한테 절하는 거 보세요. คือมนุษย์เรานะคะเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณที่คล้ายกับพระเจ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังไหว้วัวอยู่ค่ะ 하나님이 사람을 창조하신 목적은 하나님 자신의 영광을 위해서입니다. คือจุดประสงค์ที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อพระสิริของพระองค์เองค่ะ 그래서 예수님을 통해서 구원을 사람이 받아야지만 하나님께 영광이 됩니다. ดังนั้นมนุษย์เราจึงต้องได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์นะคะ ถึงจะได้รับพระสิริของพระเจ้าค่ะ 구원을 받은 사람이 하나님을 사랑하고 하나님을 찬송하고 그리고 그 삶으로 하나님께 영광을 돌리는 거예요. คนที่ได้รับความรอดนะคะ ก็มีความรักต่อพระเจ้าสรรเสริญพระองค์และรับใช้พระองค์ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตเราค่ะ 자, 이사야 43장 7절 말씀에 자, 여기 내가 내 영광을 위하여 창조한 자를 오게 하라 그들을 내가 지었고 만들었느니라. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 7 นะคะ มีบันทึกไว้ว่า คือทุกคนที่ถูกขนานนามตามชื่อของเรา และผู้ที่เราสร้างเพื่อพระสิริของเรา คือผู้ที่เราปั้นและทำขึ้นมา 예. 자, 여기 말씀에도 하나님이 하나님 자신의 영광을 위해서 우리를 만들었습니다. ตรงนี้นะคะพระวจนะก็ได้บอกกับเราอีกครั้งหนึ่งว่า ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อพระสิริของพระเจ้าเองค่ะ 자, 그러면 사람이 태어난 목적이 무엇입니까? และถ้าอย่างนั้นจุดมุ่งหมายของมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาคืออะไรคะ 사람을 만드신 하나님을 높여야 되는 거예요. ก็เพื่อที่จะให้ทำให้พระเจ้าเนี่ยสูงส่งขึ้นค่ะ 여러분 삶으로 하나님을 높이고 있습니까? แล้ว 여러분의 삶으로 하나님께 영광을 돌리고 있습니까? ทุกคนชีวิตตอนนี้กำลังสูงส่งด้วยพระสิริของพระเจ้าอยู่หรือเปล่าคะ 예. 자, 이 보세요. ดูตรงนี้นะคะ 태국에 이런 것들이 너무 많아요. คือที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้เยอะมากค่ะ 여러분 여기에 절하면 돼요, 안 돼요? ทุกคนคะถ้าไปไหว้สิ่งเหล่านี้ได้ไหมคะหรือไม่ได้คะ 집에 이런 거 두면 돼요, 안 돼요? หรือว่าไปนมัสการสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ได้คะ 예. 하나님을 알았으면 우리의 삶의 목적은 우상이 아니라 하나님으로 바뀌어야 됩니다. ถ้าเรารู้จักพระเจ้าแล้วจุดประสงค์ของชีวิตเราจะไม่ใช่รูปเคารพเหล่านี้แต่ว่าเป็นพระเจ้าค่ะ 지금도 수많은 사람들이 하나님을 모르고 우상을 섬기고, 그죠? 지옥으로 끌려가고 있습니다. คือหลายๆ คนบนโลกใบนี้ตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าแต่ว่ากำลังไหว้นมัสการรูปเคารพเหล่านี้ แล้วก็กำลังจะตกนรกกันอยู่ค่ะ 네, 자, 정리하겠습니다. เดี๋ยวจะสรุปนะคะ 자, 하나님은 아담을 흙으로 만드셨고 영혼을 집어넣어 주셨습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นมาซึ่งก็คืออาดัมนะคะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจาก
ผงคีดินและก็ระบายลมปราณนั่นก็คือจิตวิญญาณเข้าให้มนุษย์ค่ะ 그리고 아담은 영혼이 있기 때문에 자유의지가 있었죠. ดังนั้นอาดัมมีจิตใจนะคะอาดัมจึงมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะเลือกใช่ไหมคะ 그리고 자신이 선악과를 선택함으로써 하나님 말씀을 불순종함으로써 그 선택에 대한 결과의 책임을 져야 됩니다. และอาดัมนะคะก็ต้องรับผลของการเลือกที่จะฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าโดยการที่เลือกกินผลแห่งต้นรู้ดีรู้ชั่วค่ะ 여러분도 선택해야 되겠죠? ทุกคนเองก็ต้องเลือกใช่ไหมคะ 예. 자, 아직 구원받지 않은 사람은 자기의 모든 생각을 버리고 하나님을 선택해야 됩니다. คนที่ยังไม่ได้รับความรอดนะคะจะต้องทิ้งความคิดของตัวเองและต้องเลือกทางพระเจ้าค่ะ 그리고 구원받은 사람은 하나님 말씀을 선택함으로 인생이 바뀌는 거예요. และคนที่ได้รับความรอดแล้วนะคะจะต้องเลือกพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ 나중에 죽음을 건너가서 하나님 앞에 서게 되면 우리의 모든 선택에 대한 책임을 물을 겁니다. เมื่อเราก้าวผ่านความตายไปแล้วนะคะ เมื่อไปยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าค่ะ ผลของการเลือกนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบค่ะ 네, 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันนะคะ ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด 예, 한 번 죽는 건 정해져 있습니다. คือมีข้อกำหนดไว้แล้วว่ามนุษย์จะตายครั้งเดียวค่ะ 죽으면 끝이에요? แล้วตายแล้วจะจบเลยไหมคะ 죽으면 끝이 아닙니다. ตายแล้วยังไม่จบค่ะ 죽으면 다시 태어나요? แล้วตายแล้วจะได้เกิดใหม่หรือเปล่าคะ 예, 죽으면 다시 태어나지 않습니다. ถ้าตายแล้วไม่มีทางได้เกิดใหม่ค่ะ 그 후에는 영원한 심판이 기다리고 있습니다. เพราะว่าหลังจากนั้นมีการพิพากษานิรันดร์รอเราอยู่ค่ะ 예. 자, 사람이 죽으면 영혼이 빠져나가잖아요. เพราะว่าถ้ามนุษย์เราตายหรือว่าเสียชีวิตนะคะ จิตวิญญาณที่อยู่ข้างในก็จะออกจากร่างค่ะ 자, 그래서 성경에 자, 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 영혼이 육체 밖에 빠져나가서 하나님을 본다고 했잖아요. ดังนั้นจึงมีพระวจนะที่บอกว่า และหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้ นอกร่างกายของข้าจะเห็นพระเจ้า 예, 자, 우리는 자, 영혼이 있고 하나님을 섬겨야 되고 하나님을 선택해야 된다는 것을 배웠습니다. คือเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วค่ะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีจิตวิญญาณและสิ่งที่เราจะต้องเลือกนั่นก็คือพระเจ้าค่ะ 예. 우리 피사눌록 집회가 얼마 남지 않았습니다. ก็ตอนนี้สัมมนาพิษณุโลกของเรานะคะ ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วค่ะ 예. 자, 오늘 배운 내용들을 잘 정리해서 전도하는데 활용했으면 좋겠습니다. ก็อยากให้ทุกคนนะคะจดจำพระวจนะในวันนี้สรุปพระวจนะในวันนี้ให้เป็นอย่างดี แล้วก็ประกาศออกไปอย่างมั่นใจค่ะ 여러분의 입으로 하나님을 증거할 때 하나님이 힘주시고 도와주실 겁니다. เมื่อใดที่เราทุกคนนะคะพยานพระเจ้าออกไปพระเจ้าจะทรงช่วยให้ปากของเราที่พูดออกไปประกาศออกไปเนี่ยสามารถประกาศออกไปได้เป็นอย่างดีค่ะ 예, 기도하겠습니다. เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주와 모든 만물을 지으시고 우리 사람을 만드신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวงและมวลมนุษยชาติ 하나님이 만드신 가장 훌륭한 창조물인 나와 사람에 대해서 배웠습니다. เราได้เรียนรู้แล้วว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างไร 우리는 하나님에 의해서 창조되었고 하나님을 영화롭게 하기 위해서 창조되었습니다. พระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาและพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาเพื่อมีอิสรภาพในการเลือกของตัวเอง 우리가 항상 말씀을 선택하고 말씀에 순종하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราสามารถเลือกพระวจนะของพระองค์ได้อยู่เสมอและขอพระองค์ทรงช่วยให้เราเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 자신의 생각을 버리고 잘못된 것을 버리고 하나님 말씀대로만 배울 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราทิ้งสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องทิ้งความคิดของตัวเองและเลือกที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์อย่างเดียวเท่านั้น
모든 것 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้แล้วอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘.